สวัสดีครับพบกับช่องเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับกลับมาในช่วงซ่อมบ้านนะครับกับเอ็นนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากมายครับวันนี้ประเดิมด้วยการต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับคือว่ากระเบื้องหน้าบ้านผมนะครับมันแตกแผ่นหนึ่งนะแล้ววิ่งไปหาเท่าไหร่ก็ไม่มีครับไม่มีลายนี้เลยมีโชว์อยู่นะครับในร้านหนึ่งแต่เขาบอกว่ามันหมดแล้วนะ ลายเนี้ยมันหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ทำยังไงดีล่ะนะก็เลยต้องคิดค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวหน่อยนะครับนะก็คือเอากระเบื้องลายคล้ายๆกันนะครับแต่ตัดสีนะคนละสีกันนะครับพูดง่ายๆนะฮะเอามาสลับแผ่นนะครับเรียงใหม่นะก็เลยดูออกมาแปลกๆแปลกตาดีเหมือนกันนะครับนะเรามาเริ่มกันเลยครับครับเราก็ต้องใช้โหมดค้อนนะครับนะกระแทกเอากระเบื้องเก่าออกนะครับนะถ้าจะกระแทกให้มันแตกนิดๆก่อนนะครับนะทีแรกนะครับอย่าเพิ่งให้แตกทั้งบานนะเดี๋ยวยาวครับเดี๋ยวมันลามให้แตกนิดๆก่อนนะดูเหมือนว่าช่างโครงการเขาจะตีเป็นซาลาเปาไว้เป็นซาลาเปานั่นเลยนะครับข้างในกวงหมดเลยจากนั้นเราก็เก็บรายละเอียดนะครับเก็บเอาเศษเอาอะไรออกนะให้หมดเลยนะครับนะรวมถึงปูนที่ลงเก่าไว้ด้วยนะครับนะเนื่องจากว่าต้องสกัดออกนะเพราะว่าเวลาลงไอปูนกาวใบใหม่เนี่ยมันจะต้องมีพื้นที่ให้ปูนกาวด้วยครับเราใช้ปูนกาวของคอตโต้นะครับนะอัตราผสมที่เขาแนะนำเนี่ย1 ถุงต่อน้ำ4 ถึง 5 ถังนะครับนะแต่ว่าผมลองแล้วก็ผสมสัก10 ส่วนนะครับ10 ส่วนต่อน้ำ4 ส่วนนะก็เข้าดีนะครับกำลังนิ่มกำลังดีเลยฮะหรือว่าใครจะต้องการที่หนืดๆกว่านั้นก็ปรับลดลงได้นะครับใส่น้ำ4 ส่วนครับผมเอาสัก3 ส่วนแล้วกันต้องการข้นๆนิดนึงเสร็จแล้วคนนะครับแล้วทิ้งไว้10 นาทีนี่นะครับ3 ส่วนมันน้อยไปนะก็เติมได้นะครับเมื่อผสมปูนกาวเสร็จแล้วนะครับเราก็ปูนกาวมาลงเลยนะครับก็ลงไว้เลยนะครับนะพยายามลงให้ตรงกลางเนี่ยเป็นหลังเตาก็ลงไปเรื่อยๆนะครับลงให้ทั่วๆเลยนะเสร็จแล้วเอาปูนกาวนะครับทาตรงกระเบื้องนะทาตรงกระเบื้องด้วยนะครับเพื่อให้ที่ทาเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเป็นซาลาเปานะครับเป็นป๊อกๆนะฮะพอคอแล้วดังป๊อกๆก็ทาให้ทั่วเลยนะครับไม่ต้องหนานะครับตรงนี้บางๆก็ได้จากนั้นก็กระเบื้องวางเลยครับแล้วเคาะไล่ระดับจากนั้นก็เก็บรายละเอียดครับจากนั้นเอาฟองน้ำชุบน้ำนะครับลูบ
นะครับรอยปูนกาวที่ติดอยู่นะครับนะต้องลูบตอนที่มันยังเปียกอยู่นะแล้วก็ทิ้งไว้ยาวๆเลยนะครับนะถ้าทิ้งเป็นวันได้ยิ่งดีครับนะจากนั้นเอาปูนยาแนวครับละลายปูนยาแนวนะก็ใส่น้ำพอข้นๆนะครับจริงๆมันก็มีอัตราส่วนนะครับนะที่แน่นอนแต่ว่าเอาความรู้สึกดีกว่าครับนะแล้วก็เราก็ใส่รูปเลยนะครับไอ้ที่รูปเนี่ยไอ้ตัวเกียงนั่นนะครับเป็นตัว PU พลาสติกนะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะง่ายๆเลยนะครับท่านสามารถทำเองได้ครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ